ประเด็นเดียวเลยนะคือสงครามแย่งชิงทรัพยากรแค่นั้นทรัพยากรที่แย่งชิงคือน้ำในแม่น้ำทรัพยากรน้ำที่เคยหล่อเลี้ยงคนลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่างอยู่ระหว่าง60 ล้านถึง120 ล้านคนมันถูกแย่งชิงไปเข้าเป็นผลประโยชน์ของรัฐและบริษัทพลังงานหรือธนาคารที่ปล่อยเงินกู้แค่ไม่กี่เจ้าคนตั้งคำถามแล้วอะว่าแม่น้ำเนี่ยมันเป็นกรรมสิทธิ์ของใครแผงขายปลาในตลาดเขียนว่าขายปลาน้ำโขงแต่ว่าเป็นปลาทูที่อยู่ในแผ่นโฟมอะไม่ใช่ปลาทูไทยด้วยนะปลาทูอินโดคือผมชอบกินปลาทูผมจะแยกออกว่าอันนี้ปลาทูไทยอันนี้ปลาทูไม่ใช่ปลาทูไทยอะไรเงี้ยเนื้อมันไม่เหมือนกันตัวมันไม่เหมือนกันสีมันไม่เหมือนกันเนาะแล้วมีปลาน้ำโขงบ้างไหมไม่มีเลยไม่มีคนมาบอกว่ารออ่านทุกคืนเลยมันเหมือนแบบเราได้เดินทางไปด้วยเดินไปเรื่อยๆผมเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยนี่ผมกำลังทำความฝันของใครหลายๆคนอยู่ก้องกินกรีนทอล์กพอดแคสต์เมื่อแม่น้ำแห่งชีวิตกำลังจะกลายเป็นดินแดนร้างเมื่อสายน้ำแห่งความมั่นคงทางอาหารกำลังจะกลายเป็นสายน้ำแห่งความว่างเปล่าและเมื่อระบบนิเวศที่เคยหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนนับล้านกำลังจะเหลือเพียงแค่น้ำกับทรายแม่น้ำโขงในวันนี้ครับหลายคนบอกว่าไม่ต่างอะไรจากคนไข้ในห้อง ICU เลยนะครับและปัญหาเหล่านี้ครับทำให้ผู้ชายคนหนึ่งครับตัดสินใจที่จะเดินเท้าด้วยระยะทางเกือบ 1,000 กิโลเมตรนะครับลัดเลาะเลียบริมแม่น้ำโขงนะครับผ่านทั้งหมด7จังหวัดในประเทศไทยนะครับเพื่อค้นหาเรื่องราวเหล่านี้นะครับเขาค้นพบอะไรบ้างนะครับจากการเดินทางครั้งนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ก้องกินกรีนทอล์กพอดแคสต์นะครับจะมาพูดคุยกับเขานะครับพอดแคสต์นี้สนับสนุนโดยแอนซิลฟูกที่นอนอันดับหนึ่งที่คนเกาหลีไว้วางใจด้วยเส้นใยหรือสตริงหลาย10 ล้านเส้นรองรับทุกสรีระการนอนลดอาการปวดหลังและเรายังสามารถปรับระดับความนุ่มความแน่นได้เองถึง10 ระดับด้วยชุดสมาร์ทคอนโทรลเลอร์ไม่เก็บไรฝุ่นลดสาเหตุของโรคภูมิแพ้ได้ที่นอนแอนซิลนะครับที่นอนที่เป็นนวัตกรรมนะครับฟูกที่นอนที่พี่ก้องใช้เองรีวิวเองทำจากวัสดุที่รีไซเคิลได้ 100% ม้วนเก็บได้ประหยัดพื้นที่ทั้งการขนส่งและไม่เป็นภาระต่อโลกฟูกที่นอนที่ดีต่อสุขภาพดีต่อโลกแอนซิลคุณบาสปรมินทร์วัดนครบัญชานักสื่อสารเรื่องราวธรรมชาติผู้ริเริ่มโครงการอารีอีโควอล์กนะครับและผู้อำนวยการมูลนิธิโลกสีเขียวครับสวัสดีครับคุณบาสครับสวัสดีครับแนะนำตัวยิ่งใหญ่มากอ่ะยิ่งใหญ่ไหมครับต้องเคาะกลองแขกรับเชิญเราต้องแบบแนะนำใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับผมลืมใส่อีกอย่างหนึ่งว่าผมเป็นชาวบ้านด้วย ผมก็เป็นทุกคนล้วนเป็นชาวบ้านแต่คุณเป็นชาวบ้านที่เดิน 1,000 กิโลเมตรเรียบแม่น้ำโขงชาวบ้านที่บ้านๆหน่อย แล้วยังมีโครงการเกี่ยวกับอีโควอล์กคือดูเหมือนวนเวียนอยู่กับเรื่องเดินๆนะฮะใช่ครับชอบเดินใช่ไหมครับชอบเดินครับชอบเดินทราบมาว่าแบ็คกราวด์ของคุณบาสเนี่ยเป็นสัตวแพทย์เรียนจบสัตวแพทย์เรียนจบสัตวแพทย์ที่จุฬาใช่ไหมครับแล้วมีปริญญาโทเป็นการตลาดที่สกอตแลนด์นะครับไปไงมาไงถึงมาเข้าสู่วงการสายธรรมชาติแบบนี้ฮะคือไม่ได้มองว่าตัวเองเพิ่งเข้ามาในสายวงการธรรมชาตินะจำได้ว่าตอนเด็กๆอ่ะอาชีพแรกที่เคยบอกครอบครัวเข้าใจว่าบอกคุณปู่ก็คืออยากเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้แต่ไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรแล้วก็แต่ว่าสิ่งนั้นก็ต้องพับไปนะเพราะว่าถูกครอบครัวซึ่งเป็นครอบครัวที่ชอบค้าขายอ่ะก็ถามว่าเขาได้เงินเดือนเท่าไหร่หรออะไรเงี้ยเราก็เลยลองไปดูคือมันน้อยมากๆอ่ะมันน้อยมากๆก็เลยไม่ได้มุ่งไปสู่ทางนั้นขณะเดียวกัน ก็ครอบครัวก็ค้าขายใช่ไหมเขาก็ไม่ได้มีเวลาพาเราไปเข้าค่ายอะไรทั้งหลายแหละแต่เรากลับ
อย่างหนึ่งที่เขาทำก็คือเขาให้เราซื้อหนังสือที่เราอยากได้เราก็หลงใหลหนังสือเล่มหนึ่งมากเลยเป็นหนังสือภาพที่ทำโดยสำนักพิมพ์เก่าเนาะแล้วเราก็ดูเล่มนั้นอะวนเวียนมันน่าตื่นเต้นมากชื่อเรื่องมันคือเรื่องพื้นที่มหัศจรรย์ของโลกอะไรเงี้ยเราก็ชอบแล้วเราท่องอะไรพวกนี้ได้จนกระทั่งเข้ามหาวิทยาลัยอ่ะเราเลือกค่ายอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมใช่แล้วเราก็ทำมาตลอดที่มันลงลึกขึ้นคือจากการดูนกแล้วก็ไปร่วมนับนกที่ดอยอินทนนท์จนกระทั่งเราก็ไปทำธุรกิจที่บ้านทำเกษตรอินทรีย์มา3 ปีครึ่งเริ่มทำธุรกิจที่เป็นเรื่องของการทำสบู่แชมพูอะไรที่มันเป็นเห็นว่ามีโปรดักต์มีแบรนด์ของตัวเองด้วยมาจากวัตถุดิบธรรมชาติเรารู้สึกว่าความถนัดของเรามันคือการสร้างอะไรขึ้นมาบางอย่างแต่จะให้เรารักษาเราไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หรือจะแบบว่าครีเอทีฟขายของอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้ถนัดมากเท่าไหร่เราก็เลยหยุดทำพอเราหยุดทำแล้วคราวนี้เราก็เริ่มเดินจากอารีโควอล์กจนกระทั่งไปเดินแม่โขงวอล์กก็สะสมมาเรื่อยๆมันก็แต่มันไม่เคยหายไปมันไม่เคยหายไปจากตัวอินโทรให้ฟังหน่อยก็ได้ครับว่าโปรเจกต์นี้ทำอะไรสัก4 ปีที่แล้วนะคืออ่านหนังสือมาก็มีแต่เรื่องโลกตะวันตกหรือแอฟริกาหรือป่าอเมซอนนึกออกไหมครับแต่ว่าเฮ้ยเรารู้อะไรเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเราบ้างอ่ะผมก็รู้สึกว่าแทบไม่รู้อะไรเลยประเทศในอาเซียนนี่นับได้เลยว่าไปที่ไหนมาบ้างนึกออกไหมครับตอนแรกก็คิดว่าโอเคจะเดินทางเดี๋ยวจะเก็บเงินแล้วก็เดินทางไปเนาะแต่เผอิญไงก็คืออย่างที่บอกว่าเราเลิกทำงานใช่ไหมครับเราก็ทำสิ่งนั้นไม่ได้ว่าเราไม่มีตังค์เราก็เลยทำไงดีเราก็อยากเดินทางโอเคทำอะไรดีแล้วมันก็ขึ้นมาเองอะว่าโอเคเดี๋ยวจะเดินเลียบแม่น้ำโขงมันมายังไงอ่ะผมก็ไม่รู้ใครมากระซิบนอนแล้วตื่นมาปิ้งฉันจะไปเดินเลียบแม่น้ำโขงอะไรอย่างงี้ตอนนั้นเป็นไปเรียนกับดร.สรณรัตน์กาญจนาวณิชหรือพี่อ้อยนะครับที่ทุ่งน้ำนูนีน้อยพอไปเรียนเสร็จแล้วเราก็รู้สึกเหมือนเราความรับรู้เราขยายตัวเราเริ่มอยากรู้นู่นนี่นั่นแล้วเราก็มานั่งคิดมันจะทำไงดีที่เราทำได้มันก็ต้องเป็นใกล้ๆใช่ไหมอะไรที่มันไม่ได้ต้องใช้ทรัพยากรเยอะนักอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่านั่นแหละเลยอยากเดินน้ำโขงนั่นคือปิ๊งแรกจนกระทั่งปีที่แล้วต้นปีมันลงตัวละรู้สึกว่าทำได้ละต้องไปละต้องเดินละไม่รู้ว่าพร้อมไหมด้วยซ้ำอ่ะเพราะว่าไม่ได้ทำกันบ้านวันแรกที่ไปเดินนะครับพี่ก้องคือใส่รองเท้าแตะพอคิดว่าพระทำได้กูก็ต้องทำได้ ดีนะไม่เดินเท้าเปล่าแบบพระไม่มีประสบการณ์อ่ะนี่ความไม่มีประสบการณ์มันสนุกตรงนี้นะคือเชื่อไหมเราพกหนังสือไปด้วยเราพกหม้อแก๊สไปด้วยไอ้หม้อตั้งแคมป์ไปด้วยเพราะว่าสุนทรีไงแต่จริงๆมันทรมานเพราะว่ามันเดินเป็นร้อยโลอ่ะแล้วคือแบกไปเรื่อยไปด้วยกันช่วงแรกอ่ะเปมันโคตรหนักแบบเกือบ20 โลอ่ะตอนนั้นรู้ไหมครับว่าเดินทำไมไม่มีคือมันจะมีสิ่งนั้นได้ไงเพราะเรายังไม่รู้คือตัวผมหมายถึงตัวผมยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นอะไรพอไม่มีความรู้พอมันก็จะคิดไม่ออกอ่ะว่าจะทำอะไรคำว่าเดินทำไมของผมมันก็คือแค่อยากรู้ได้ไหมอ่ะในช่วง15 วันที่เตรียมของเนี่ยผมติดตามข่าวเรื่องแม่น้ำโขงมาด้วยเพราะนั้นผมจะรู้ว่ามันมีคนที่ต่อสู้เรื่องนี้อยู่ใช่ปะความรู้สึกแวบนึงก็รู้สึกว่าเราในฐานะคนเมืองที่ห่างไกลจากแม่น้ำโขงเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือแค่ไปปรากฏตัวแล้วเขาก็น่าจะรู้เองอะว่ามันมีคนติดตามเขาอยู่ผมคิดว่าการต่อสู้พวกนี้การถูกรับรู้ที่ห่างไกลเขาออกไปอะมันเป็นเรื่องพลังใจที่สำคัญมากเลยเพราะการต่อสู้เรื่องพวกนี้มันน่าหดหู่นะมันน้อยครั้งอะที่ประชาชนจะชนะอีกทางนึงก็ปิ๊งขึ้นมาว่าถ้ามันมีเส้นทางเดินโขงเส้นทางเดินระยะไกลประจำประเทศไทยประจำภูมิภาคอาเซียนในระดับเป็น1,000 โลก็น่าจะดีน่าสนใจนะมันก็น่าจะดีเหมือนกันเว้ยเปิดเลยไหมผมลงเลยเปิดเดี๋ยวจะเปิดใช่ไหมครับอันนี้ทำแน่นอนครับแต่ผมว่าเนี่ยมันเป็นเหตุผลประกอบความอยากรู้ให้มันมีน้ำหนักขึ้นให้เราลงมือทำอ่ะ
แต่จริงๆผมว่าพลังเริ่มแรกเลยมันมาจากแค่อยากรู้นี่แหละครับอันนี้เดินล้วนๆใช้เวลานานแค่ไหนในการเดินพออยากรู้มันไปด้วยความอยากรู้มันก็จะมีความเป็นนักสำรวจนิดนึงครับผมมันจะไม่ใช่เป็นผู้พิชิตผมไม่ได้ไปเดินเพื่อที่จะจบเร็วที่สุดฉันทำเวลาได้ดีที่สุดลงกินเนสบุ๊กผมไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นนะแต่ผมต้องการรู้ใช่ไหมฮะเพราะนั้นมันจะค่อยๆใช้เวลาแล้วก็อยากหยุดตรงไหนก็หยุดแล้วตอนนั้นมันมีต้องกลับมาทำอีโควอล์กด้วยเดือนละครั้งเราก็เลยไปกลับตอนแรกเราก็ตั้งนะว่า75วันพอเราไปประเมินมาแล้วโอเคมันเดินวันละเท่านี้โลน่าจะไหวอะไรเงี้ยน่าจะ75วันแต่จริงๆแล้วอ่ะเดินไปทั้งหมด99วันแล้วก็ในช่วงเวลาทั้งหมดตั้งแต่มกราจนถึงมาจบเดือน8คือเดือนสิงหาใช่ไหมครับมาจบสิงหาครับสิงหาครับสิงหากันยาประมาณนี้เรามาทำความรู้จักแม่น้ำโขงกันสักหน่อยดีกว่าครับแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นแม่น้ำที่ยาวเป็นอันดับ12ของโลกเลยนะฮะแต่ว่ามีความหลากหลายทางชีวภาพติดอันดับ3เลยทีเดียวแม่น้ำสายนี้ฮะมีต้นกำเนิดมาจากการละลายของน้ำแข็งและหิมะบริเวณที่ราบสูงทิเบตและมณฑลชิงไห่ของจีนนะครับและก็จะไหลผ่าน6ประเทศได้แก่จีนพม่าลาวไทยกัมพูชาและก็เวียดนามไหลลงทะเลจีนใต้รวมความยาวทั้งสิ้น 4,900 กิโลเมตรในส่วนของประเทศไทยนะครับแม่น้ำโขงเลียบผ่านชายแดนของ8จังหวัดเริ่มจากเชียงรายก่อนจะเข้าสู่ดินแดนประเทศลาวและกลับออกมาเลียบชายแดนไทยที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยไหลผ่านหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและสิ้นสุดที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีโดยเส้นทางของคุณบาสเนี่ยนะครับจะเริ่มจากจุดที่แม่น้ำโขงไหลเข้าแผ่นดินอีสานที่จังหวัดเชียงคานจังหวัดเลยและเดินไปจนสิ้นสุดที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีก่อนที่แม่น้ำโขงจะเข้าสู่ประเทศลาวอีกครั้งหนึ่งครับผมว่าเราไปที่ปัญหาก่อนดีกว่าเพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเหมือนโดนทั้งตัวผมเองด้วยจะได้ทราบข่าวปัญหาของแม่น้ำโขงรวมถึงอาจจะเป็นหนึ่งประโยคที่คุณบ้าเคยพูดด้วยว่าแม่น้ำโขงกำลังป่วยอยู่เราเจออาการเจ็บป่วยอะไรยังไงบ้างลองเล่าให้เห็นภาพประเด็นเดียวเลยนะคือสงครามแย่งชิงทรัพยากรแค่นั้นทรัพยากรที่แย่งชิงคือน้ำในแม่น้ำเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าgeopolitics ด้วยอ่ะพี่ใหญ่ทางเศรษฐกิจบอกว่าก็ฉันต้องการพลังงานครับฉันก็เลยเริ่มสร้างกักน้ำไว้ข้างบนละถ้าเรามองถึงชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำอ่ะมันตอบโจทย์ง่ายมากเลยก็คือเขาก็ต้องพึ่งพิงทุนธรรมชาติซึ่งคือแม่น้ำใช่ไหมในการประกอบอาชีพของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำเกษตรกรรมอย่างการทำเกษตรริมโขงการอดีตไปอีกก็จะเป็นการปลูกฝ้ายริมโขงหรือใครรู้มั้งไหมครับว่าเป็นพื้นที่ริมโขงเนี่ยเป็นพื้นที่ปลูกใบยาสูบที่ใหญ่มากๆของประเทศนะเยอะมากอ่ะเมื่อก่อนเยอะกว่านี้อีกทีนี้เรามาเข้าอีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วผมเชื่อว่ามันก็เกี่ยวพันเป็นต้นต่อของปัญหาของแม่น้ำโขงด้วยแหละนั่นก็คือเรื่องของเขื่อนและพลังงานอย่างที่คุณบาสเกิดไว้แล้วช่วงต้นน้ำตอนบนแล้วกันของแม่น้ำโขงก็มีการสร้างเขื่อนเยอะโดยเฉพาะในประเทศจีนผมก็ทราบมาว่าน่าจะมี10 กว่าเขื่อนแล้วเฉพาะในแม่น้ำโขงในประเทศจีนไปนับมาแล้วเมื่อกี้คือไปเช็คข้อมูลมา คือสร้างไปแล้ว14แต่14เนี่ยก็คือรวมที่จีนและบวกกับลาวพอมีเขื่อนแล้วเนี่ยเขื่อนเนี่ยมันปัญหาของมันก็คือมันไปเปลี่ยนกายภาพของลำน้ำกายภาพก็คือปกติแม่น้ำมันจะต้องมีการไหลตามเขาเรียกว่ามันก็แล้วแต่ลักษณะของลำน้ำนะแต่ว่าทางกายภาพก็จะเป็นช่องน้ำมีน้ำอยู่ในนั้นแล้วก็มีตลิ่งใช่ไหมครับแล้วในระหว่างทางเนี่ยอาจจะมีแก่งหินมีหาดทรายมีหาดโคลนมี
ทุ่งหญ้ามีป่าริมน้ำอะไรพวกเนี้ยทีนี้เวลาเราไปเปลี่ยนไปกั้นเนี่ยน้ำก็จะหาทางไหลไปคนละแบบการไหลของตะกอนก็จะเปลี่ยนไปสิ่งที่ตามมาก็คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำครับทำไงอ่ะก็เคยบ้านมันเคยอยู่นะมันไม่เหมือนเดิมเหมือนคนมาตั้งโรงงานเผาขยะข้างบ้านเราตั้งเล้าไก่เล้าหมูข้างบ้านเราสิ่งแวดล้อมเราเปลี่ยนไปใช่ไหมเราอยู่ลำบากไหมลำบากอยู่ลำบากเช่นเดียวกันกับสัตว์พืชและสิ่งมีชีวิตทั้งหลายที่อยู่ในแม่น้ำทีนี้อันนั้นแหละมันเป็นพื้นฐานของการที่คนที่อยู่ริมโขงเนี่ยได้ใช้ประโยชน์เนาะคิดดูดิความลุ่มรวยของมันในเชิงธรรมชาติเนี่ยติด1 ใน 3เนี่ยเนาะเพราะนั้นมันมีคนพึ่งพาเยอะมากทีนี้พอไอ้ถิ่นที่อยู่อาศัยทั้งหมดเปลี่ยนไปมันก็ทำให้เริ่มเกิดปัญหาต่อกระทบไปเรื่อยๆแล้วจากสิ่งที่มันเป็นพื้นฐานในธรรมชาติก่อนเริ่มมาใหญ่ขึ้นเช่นปลามันเริ่มหายไปปลาน้อยลงแล้วมันสอดคล้องชัดเจนคือสำคัญก็คือเรื่องพวกนี้ไม่ใช่ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ความรู้สึกนะมันเป็นข้อเท็จจริงอ่ะมันมีนักวิทยาศาสตร์ระดมกันทำเรื่องพวกนี้มากมายคนที่อยู่ริมโขงเขาต้องพึ่งพาทุนธรรมชาติใช่ไหมปลูกพืชหรือจับปลาใช่ไหมมันไม่มีแสดงว่าทรัพยากรน้ำที่เคยหล่อเลี้ยงคนลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่างอยู่ระหว่าง60 ล้านถึง120 ล้านคนถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะมันถูกแย่งชิงไปเข้าเป็นผลประโยชน์ของรัฐและบริษัทพลังงานหรือธนาคารที่ปล่อยเงินกู้แค่ไม่กี่เจ้ามีการเก็บตัวเลขรายได้นะครับของคนที่พึ่งพาทุนธรรมชาติที่ผมบอกเนาะคือพอฤดูแล้งหาดขึ้นก็ปลูกพืชได้พอฤดูน้ำมาฤดูปลาอพยพก็จับปลาได้เนี่ยคือที่บ้านตะมุยที่อุบลราชธานีเนี่ยนะครับเป็นคำบอกเล่ามาจากพี่ๆที่บ้านตะมุยมีการเก็บตัวเลขรายได้ครัวเรือนเนี่ยตอนนั้นน่ะมีคนอยู่ประมาณ250ครัวเรือนในบ้านตะมุยเนี่ยรายได้ประมาณ10 กว่าล้านต่อปีเยอะนะครับใช้ได้เลยนะแค่จับปลาปลูกพืชส่งขายเนี่ยชุมชนหนึ่งใช่ใช่แล้วมันปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ยเนาะตอนนี้รายได้เพิ่งเก็บกันใหม่รายได้หายไปครึ่งหนึ่งจำนวนคนเท่าเดิมเข้าใจคำว่าสงครามชิงทรัพยากรยังมันกลายเป็นว่าคนหมู่มากจนลงอ่ะบางชุมชนรายได้หายไปครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาเปลี่ยนเขาทำยังไงคิดว่าเขาทำไงผมว่าก็คงจะต้องเข้าเมืองใช่ไหมครับแล้วก็ไม่รู้แล้วเขาทำยังไงครับที่คุณบาเห็นสิ่งที่อยากจะชี้ให้เห็นก็คือความขาดแคลนมากกว่าความขาดแคลนเนี่ยเป็นต้นตอของปัญหาเลยใช่ป่ะการสงครามที่มันเกิดขึ้นเพราะมันรู้สึกขาดแคลนมันต้องแย่งกันใช่ไหมแล้วไม่ใช่ทุกคนจะสามารถเข้าถึงความเป็นธรรมในการเข้าถึงทรัพยากรในสังคมก็ไม่เท่ากันอีกใช่ไหมบางคนเขาอาจจะต้องไปเลือกวิธีที่มันเลวร้ายหรือผิดศีลธรรมหรืออะไรทั้งหลายแหละเจริญหรือพัฒนาเนี่ยบางทีมันต้องตั้งคำถามเยอะๆหน่อยนะเจริญภาษาอะไรวะคือเงินในกระเป๋าลดลงทำไมเราอาจจะว่าไปคนทั้งประเทศนี่ได้เรียกว่าจนลงได้มันต้นอะไรนะที่เขาบอกว่ามันมีอายุมายาวนานแล้วก็จะตายยากมากแต่นี่ถึงวาระถึงวันที่อยู่ๆเขาก็ตายมันหลายชนิดมันไม่ใช่แค่ต้นเดียวครับคือถ้าพูดถึงต้นนี้ต้นใหญ่ๆก็จะเป็นภาษาทางนั้นจะเรียกว่าต้นลำแซงแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือจะเรียกว่าต้นคล้อน้ำหรือตะเคียนน้ำก็ได้เนาะเราพบต้นนี้เหมือนกันในทางลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนบนแต่ว่าทางนั้นเนี่ยก็ยืนต้นตายแล้วเขาเป็นไม้เวลาต้นไม้ที่โตในแม่น้ำเนี่ยคือเขาอยู่ในแม่น้ำเลยนะเขาอยู่ในแม่น้ำพอน้ำมาก็คือเขาก็จะจมน้ำเอาเหรอฮะใช่จมเลยจมเพราะฉะนั้นไม้พวกนี้มันเป็นธรรมชาติที่เขาจะมีช่วงหยุดช่วงโตใช่ไหมเพราะนั้นมันจะใช้เวลานานมากๆอะไรนะจมแต่ไม่ตายมันเขาปรับตัวมาแบบนั้นมันจะใช้เวลานานมากในการค่อยๆโตมันไม่เหมือนต้นไม้ที่อยู่บนบกที่ได้รับแสงตลอดเวลาโตไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่นี้เขาจะมีช่วงเวลาเขาก็ยืนต้นตายจริงๆ
ไปยืนเนี่ยไปเห็นเป็นต้นแห้งตายหมดเลยเป็นอายุเป็นร้อยปีเพราะมันไม่มีน้ำแล้วมันมีน้ำแต่ว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครรู้คำตอบชัดเจนเพราะไม่มีคนลงไปทำวิจัยแต่เราประเมินกันว่ามันมาจากตะกอนที่เปลี่ยนไปเพราะว่าเวลาเราลงไปดูที่ต้นเนี่ยนะเราจะเห็นเลยว่ารากมันลอยขึ้นมามันไม่ได้มีตะกอนเข้าไปหล่อเลี้ยงแบบเดิมแล้วเพราะน้ำตอนนี้ในแม่น้ำโขงอ่ะเอางี้เวลาฤดูน้ำก็หมายถึงว่าช่วงที่แม่น้ำจะมีน้ำขึ้นมาถูกไหมครับผมพอช่วงฤดูแล้งมันก็จะต้องค่อยๆลดไปใช่ไหมแต่ตอนนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับตอนนี้ก็คือสมมติว่าไปยืนวันนี้เดี๋ยวมันขึ้นพรุ่งนี้มันลงมะรืนมันขึ้นอะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ขึ้นอยู่กับฤดูกาลใช่เพราะนั้นนึกภาพตามว่าตะกอนที่ลอยมาติ้งต้องแนงแทนที่มันจะได้ค่อยๆเกาะตัวอันนี้มันก็งงมันก็ถูกพัดไปแบบงงเงี้ยนึกออกไหมฮะตะกอนที่หายไปน่าจะมีผลต่อการตายของพืชจำนวนมากแล้วก็อัตราการขึ้นลงที่ผิดปกติของน้ำด้วยทั้งที่มันควรจะแห้งไปแล้วระดับน้ำทั้งบนผิวดินใต้ดินมันควรจะหายไปแล้วแต่มันขังอยู่อะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาต่อพืชได้ช่วงตอนบนเนี่ยก็จะมีต้นไคร้น้ำเหมือนกันที่เราจะเห็นเลยว่ายืนต้นตายมันมีสถานที่หนึ่งชื่อว่าพันโขดแสนไคร้ดังมากตรงนั้นเนี่ยมันชื่อว่าพันโขดแสดงว่ามีก้อนหินเนี่ยพันโขดแสนไคร้ก็คือต้นไคร้เป็นแสนต้นตอนเนี้ยพี่ๆกลุ่มสมาคมลุ่มน้ำโขง7 จังหวัดอ่ะเปลี่ยนชื่อมันใหม่เป็นพันไคร้แสนโขดเพราะว่าต้นไม้มันตายไปต้นไคร้มันหายไปยืนมองเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเป็นครึ่งหนึ่งตายครึ่งหนึ่งมันเห็นยืนต้นตายให้เห็นเลยใช่นี่ยังไม่พอยังตามมาด้วยปัญหาของการระบาดอย่างหนักของมายาลาบยักษ์ซึ่งเป็นพืชรุกรานต่างถิ่นพอโครงสร้างพลังงานระบบตรงนั้นมันรวนเนี่ยอีพวกที่ชนิดต่างถิ่นเนี่ยมันจะได้โอกาสไปโตขึ้นเนาะมันก็ระบาดเต็มแม่น้ำหมายความว่ามันไปแย่งพื้นที่ของพืชอื่นที่เคยอยู่ตรงนั้นเนาะซึ่งมันทดแทนกันอาจจะยังไม่ได้ไงมันอาจจะไม่ได้เป็นที่อยู่ของปลาได้ดีเท่าต้นไคร้หรือต้นว่าน้ำหรือต้นลำแซงใช่ไหมฮะพวกนี้มันก็พัวพันกันหมดปริมาณปลาก็ลดลงอะไรอย่างเงี้ยอาหารปลาหายไปอะไรหายไปอีกครับผมเข้าไปตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ยจะไม่มีคนหนุ่มสาวเลยก็จะเป็นเด็กตัวเปียกกับผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็เจเนอเรชันตรงกลางเนี่ยหายไปแล้วก็หายไปไม่พอก็คือเข้าไปทำงานในเมืองใช่ไหมทีนี้เวลาจะกลับมาจะทำแบบรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็ทำไม่ได้แล้วเพราะว่าทรัพยากรไม่มีทรัพยากรนอกจากไม่มีทรัพยากรแล้วยังไม่มีความรู้ในการเข้าถึงทรัพยากรนั้นด้วยอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเวลาชาวประมงพื้นบ้านเขาจะลงไปจับปลาเนี่ยเขาดูธรรมชาตินะครับบางคนที่อายุมากหน่อยเนี่ยอย่างเช่นพ่อกษัตริย์ที่เวียงคุกเนี่ยก็ดูดาวได้ถ้าดาวนี้มาอะไรเงี้ยเดี๋ยวปลาใหญ่จะขึ้นแล้วอะไรเงี้ยคำว่าปลาใหญ่ขึ้นเนี่ยไม่ได้ลงไปจับคนเดียวนะผู้ชาย6 คนคือใหญ่จริงตัวเท่าโซฟาเนี่ยแล้วมันเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะนั้นมันมีแรงสู้เราใช่ป่ะแล้วมันอยู่ในน้ำมันเป็นบ้านของมันคิดดูดิกว่าจะเอาขึ้นมาได้คือเพราะนั้นเขาต้องมีความรู้ในการที่จะไปเอามันขึ้นมาความรู้นี้ก็หายไปแล้วปลาก็ตัวเล็กลงที่ทุกคนบอกว่าปลาบึกใกล้สูญพันธุ์เนี่ยก็ใกล้สูญพันธุ์จริงยังมีการจับได้บ้างแต่ว่าเมื่อก่อนจะจับได้ตัวระดับ200 โลตอนนี้เรคคอร์ดล่าสุดเท่าที่เห็นคือ100 โลคือไม่ได้มีไซส์ใหญ่ยักษ์อีกแล้วไซส์ปกติของเขาอีกแล้วยังไม่พอนะยังปนเปื้อนปลาบึกเพาะเลี้ยงลงไปในแม่น้ำโขงด้วยนะไม่มีทรัพยากรไม่มีความรู้ใช่ไหมซึ่งภาคอีสานตอนนี้วิธีที่จะทำได้ก็คือปลูกพืชเหมือนเดิมเพราะมันไม่มีภาคอุตสาหกรรมอื่นนะเริ่มมีการเปิดพื้นที่ป่าปลูกยางพารามากขึ้นใช่ไหมฮะปลูกพืชที่ป้อนระบบเศรษฐกิจเช่นมันสำปะหลังปัญหาก็คือ
ถามว่าอะไรหายไปในมุมมองผมเนี่ยมันคือวิถีชีวิตอะอาชีพดั้งเดิมคือมันคือวิถีชีวิตเลยอะอย่างเช่นคนสมัยก่อนตื่นเช้ามาสมัยที่ยังมีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์กว่านี้เนาะอาจจะลงไปหาปลาตอนเช้าได้ปลากลับมากินแล้วใช่ไหมแล้วก็ในช่วงบางฤดูอาจจะออกไปทำไร่อาจจะไปปล่อยวัวเลี้ยงวัวแล้วก็กลับบ้านเพราะนั้นเขาจะมีเวลาที่อยู่ในบ้านเยอะเขาอาจจะมีตังค์ในกระเป๋าน้อยแต่เขามีเวลาเยอะลูกหลานก็จะได้อยู่ใกล้ชิดกันถูกไหมแต่ตอนนี้การทำยางพาราวิถีมันไม่ใช่อย่างนั้นมันจะต้องออกไปกรีดยางตอนกลางคืนวิถีชีวิตใช่ไหมออกไปกรีดยางตอนกลางคืนต้องออกไปใส่กรดต้องมันไม่ได้เป็นสิ่งเดิมที่สังคมชุมชนนั้นเขาเคยปฏิบัติมาเพราะนั้นหมายความว่าช่วงเวลาของการอยู่กันในครอบครัวมันจะยิ่งลดลงวิถีชีวิตก็เปลี่ยนไปจริงๆเคยลงไปหาปลาได้หาไม่ได้ทำไงอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องเล่าหลักเลยของสังคมตอนนี้คือการชวนคนรุ่นใหม่รุ่นพวกเราให้กลับบ้านใช่ผมว่ามันก็ดีอ่ะในทางหนึ่งก็ได้กลับไปอยู่ในสังคมที่คุ้นเคยครับแต่ทุกคนลืมคิดไปว่าทรัพยากรพื้นฐานเราอ่ะทุนธรรมชาติเราอ่ะทุนทางสังคมอ่ะเรามีเท่าเดิมหรือเปล่าสิ่งหนึ่งที่เราควรจะพูดกันเยอะกว่านี้มากๆเลยคือเรื่องของการส่งเสริมการย้ายถิ่นฐานเมืองไหนที่รักษาต้นทุนดั้งเดิมที่มีอยู่ได้ต้นทุนธรรมชาติต้นทุนสังคมต้นทุนทางเศรษฐกิจต้นทุนทรัพยากรมนุษย์ต้นทุนอีก2อันจำไม่ได้ละแต่ว่าคิดว่าเมืองเหล่านั้นน่ะจะต้องเป็นเมืองที่ดึงดูดคนผมว่าต้องแข่งกันว่าฉันมีต้นทุนธรรมชาติที่ดีอ่ะและที่คุณบาสพูดเมื่อกี้ว่าเราต้องคุยกันเรื่องการเคลื่อนย้ายถิ่นฐานหมายความว่าอาจจะต้องยอมให้คนย้ายถิ่นฐานไปยังเมืองที่มีทรัพยากรใช่ไม่ใช่แค่ให้กลับบ้านไงก็บ้านมันไม่มีเป็นหลักการใหม่ทรัพยากรมันไม่เหมือนเดิมเราต้องเก็ตตรงนี้ว่าทรัพยากรมันไม่เหมือนเดิมใช่ไหมง่ายๆคุณกลับไปเปิดร้านที่บ้านเนี่ยถ้าคุณเป็นชนชั้นกลางกลับไปที่บ้านคุณจะทำธุรกิจทุกคนก็จะพยายามเอาอัตลักษณ์ของเมืองอ่ะมาเป็นอัตลักษณ์ที่ใช้ในธุรกิจใช่ไหมต้องเล่าอะไรสักอย่างอ่ะเกี่ยวกับที่บ้านถูกปะไม่มี หายไปแล้วเคยมีต้นนี้อยู่แทนที่จะได้เอาสิ่งนั้นมาเป็นต้นทุนปลานี้สรุปกูไปฟื้นฟูให้มันมาอยู่นึกออกไหมสรุปธุรกิจมันไม่ได้โฟกัสอะไรแล้วก็น่าสนใจแล้วเพราะนั้นเนี่ยมันต้องแข่งกันเรื่องนี้ผมคิดว่าเมืองริมโขงหลายเมืองอ่ะยังเหลือทุนธรรมชาติที่ดีอยู่ทุนธรรมชาติเนี่ยมันเอามาทำได้หลายอย่างก็ต้องแข่งกันรักษาตรงนี้หลายคนก็เลือกที่จะอยากจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้คนก็ทำงานที่ต่างจังหวัดกันมากขึ้นแต่มันมีประเด็นที่คุณบาสเพิ่งเรสขึ้นมาเมื่อกี้ว่าบ้านเรากับบ้านเธอทรัพยากรก็อาจจะไม่เอื้อเท่ากันฉันอาจจะโดนริดรอนไปเรื่อยๆเหมือนกันการที่แบบว่าทำกระแสออกมาว่าเฮ้ยเรากลับบ้านกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยบ้านเธอบ้านฉันไม่เหมือนกันมีความพร้อมไม่เหมือนกันใช่นั่นแหละมันคือประเด็นนั้นแหละมันต้องเห็นความต่างเห็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงแล้วเราจะได้เมืองก็ต้องทำหน้าที่พรีเซนต์ว่าเมืองฉันมีนะแล้วก็ดึงดูดคนไปโอ้นี่มันไกลออกมาจากในแม่น้ำเยอะเลยนะครับคือปัญหามันเป็นโดมิโนต่อมันเห็นไงเพราะมันเห็นเรื่องสังคมมันเห็นมันถึงทำสิ่งนี้ได้นะก่อนไปเนี่ยไม่มีสิ่งนี้ในหัวเลยด้วยซ้ำนะยังไม่เข้าใจคำว่าสงครามชิงทรัพยากรเลยอ่ะก่อนออกเดินอ่ะทีนี้เรามาเข้าอีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วผมเชื่อว่ามันก็เกี่ยวพันเป็นต้นต่อของปัญหาของแม่น้ำโขงด้วยแหละนั่นก็คือเรื่องของเขื่อนมีเก็บนิดนึงที่ผมอยากแวะนิดนึงเพราะว่าผมคันอยากรู้เหมือนกับว่าปลาแม่น้ำมันหายากขึ้นแล้วคนแถวนั้นเอาปลาทูมาขายอะไรเงี้ยจริงป่ะพูดจากสิ่งที่ตาเห็นน่ะก็คือเป็นแผงขายปลาในตลาดเขียนว่าขายปลาน้ำโขงแต่ว่าเป็นปลาทูที่อยู่ในแผ่นโฟมอ่ะไม่ใช่ปลาทูไทยด้วยนะปลาทูอินโดคือผมชอบกินปลาทูผมจะแยกออกว่าอันนี้ปลาทูไทยอันนี้ปลาทูไม่ใช่ปลาทูไทยอะไรเงี้ยเนื้อมันไม่เหมือนกันตัวมันไม่เหมือนกันสีมันไม่เหมือนกันเนาะจริงๆผมเห็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมีปลาน้ำโขงบ้างไหมอะไรนะมีปลาน้ำโขงขายฤดูนั้นไม่มีไงไม่มีเลยไม่มียังมีอีกเรื่องนึงยังไม่ได้เล่าตอนนั้นก็ได้ไปกับผู้เชี่ยวชาญคืออาจารย์ชวลิตเนี่ย
แกเชี่ยวชาญเรื่องปลามาก ครับ แล้วก็ไปกินข้าวกัน ก็ไปสั่งปลาน้ำโขงต้มยำแม่ค้าก็บอกปลาคังเผอิญไปกับผู้เชี่ยวชาญปลามาน้ำโขงต้องกินปลาคังสิใช่แล้วแกก็บอกว่านี่ไม่ใช่ปลาคัง เป็นปลาดุกแอฟริกันเป็นปลาไม่ใช่ปลาดุกปลาอะไรวะ catfish ก็คือปลาดุกแหละปลาดุกแอฟริกันใช่เพราะว่าดูสิหนวดไม่เหมือนกันโครงสร้างกะโหลกไม่เหมือนกันตอนนี้ปลาที่ได้มาจากแม่น้ำโขงคือปลาอะไรรู้ไหมปลานิลที่เลี้ยงอยู่ในกระชังเมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนแปลงกายภาพโครงสร้างกายภาพของแม่น้ำเนี่ยมันจะมีผลตามมามหาศาลที่หนองคายเนี่ยมีการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำสะพานมิตรภาพเนาะก็ทำให้หาดจอมมณีซึ่งเป็นหาดที่คนเมืองหนองคายจะพาลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยไปเล่นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหายไปพื้นที่ทำกิจกรรมสุดวิเศษพื้นที่ที่ธรรมชาติมอบให้โดยที่นึกออกไหมว่าไม่ต้องไปเสียตังค์เข้าสระว่ายน้ำหรือว่าไม่ต้องมาทนผิวเสียผมเสียจากคลอรีนไม่ต้องมาบำบัดคลอรีนต้องหากเนี่ยสระว่ายน้ำมันมีที่เล่นน้ำขนาดใหญ่หายไปกลายเป็นว่าเห็นไหมมันค่อยๆตอดเงินออกโดยที่เราไม่รู้ตัวนะไอ้กระบวนการพวกนี้มันเป็นการส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นการลดทอนคุณค่าของนิเวศบริการครับคำใหญ่อีกแล้วแต่ว่าคำว่าจังเลยนิเวศบริการเนี่ยก็คือมันเป็นคำที่มนุษย์คิดขึ้นมานะครับมันก็ต้องใช้แบบนี้เนาะก็คือธรรมชาติสิ่งที่ธรรมชาติเป็นเนี่ยมันก็ให้สังคมมนุษย์อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้อาหารเนาะข้าวปลาอาหารควบคุมบรรยากาศให้มนุษย์อยู่ได้อยู่ดีไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจิตใจทัศนียภาพใช่ supporting ก็คือการเป็นองค์ประกอบของการเอื้อต่อการเขาเรียกว่าการเกิดของชีวิตการเกิดของชีวิตเนาะในเชิงธรรมชาติอันสุดท้ายก็คือเรื่องนิเวศบริการทางวัฒนธรรมใช่ไหมเราไปเที่ยวเราถึงมีพื้นที่ท่องเที่ยวธรรมชาติมากมายคนอยากเข้าป่าเข้าเขาไปน้ำตกนั่นก็คือสิ่งที่ธรรมชาติเป็นแล้วเราไปได้รับบริการมาเราเคยท่องมาตั้งแต่อดีตว่าปากแม่น้ำในอุดมสมบูรณ์เพราะว่าตะกอนพัดพามาที่ปากแม่น้ำใช่ไหมครับในระหว่างทางตะกอนก็มีผลเหมือนกันเพราะมันเป็นการไหลเวียนของธาตุอาหารเนาะตะกอนเหล่านี้ก็เอื้อให้การทำเกษตรริมโขงเป็นไปได้ถูกไหมฮะทำให้พืชอาหารของปลาในโขงโตได้ใช่ไหมครับพอมีพืชอาหารมีแพลงก์ต้นพืชแพลงก์ต้นสัตว์อุดมสมบูรณ์มันก็มีปลาในไทยเรามีหรือยังนะครับเขื่อนในแม่น้ำโขงในโซนของประเทศไทยในโซนของประเทศไทยเลยไม่มีเพราะว่ามันเป็นโชคดีที่โซนของประเทศไทยเนี่ยมันเป็นแม่น้ำระหว่างประเทศคือแม่น้ำโขงเนี่ยมันอยู่ระหว่างไทยและลาวเพราะนั้นอำนาจการตัดสินใจมันไม่ได้ตกอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งแต่ว่าพาร์ทอื่นที่ไม่ใช่ประเทศไทยมีหมดเลยคนตั้งคำถามแล้วว่าแม่น้ำเนี่ยมันเป็นกรรมสิทธิ์ของใครไหลผ่านประเทศฉันเป็นของฉันหรือเปล่าแต่จริงมันผ่านแล้วคนปลูกข้าวอีก30 ล้านคนที่อยู่ที่เวียดนามไม่ต้องสนใจน้ำแล้วคุณจะมายึดว่าเป็นแม่น้ำของประเทศคุณหรอมันใช้ร่วมกันมันไม่ควรเป็นกรรมสิทธิ์ของใครนอกจากกรรมสิทธิ์ของธรรมชาติประเทศอื่นๆเขาก็ให้แม่น้ำมีสิทธิของตัวเองแล้วนะใช่อย่างเช่นที่ใช่ที่นิวซีแลนด์ไหมครับแล้วก็ถ้าจะไม่ผิดเอลกวาดอร์แต่น่าจะเป็นที่นิวซีแลนด์ที่เพิ่งประกาศล่าสุดว่าให้แม่น้ำมีศักดิ์ศรีและมีสิทธิ์เทียบเท่ากับมนุษย์มันไม่ความได้ไหมเพราะเขารู้ไงเพราะเขารู้แล้วว่าคือนอกจากเชิงความเชื่อแล้วเนาะว่าแม่น้ำเนี่ยมันมีความเชื่อในลักษณะพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนในพื้นที่นั้นๆเนี่ยแล้วเขาก็รู้แล้วไงว่าไอ้แม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยมันหล่อเลี้ยงคนได้ไม่รู้จบเราไม่มีทางกินปลาได้จนหมดแม่น้ำนะถ้าเราไม่จับผิดวิธีหรือไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างบ้านของมันให้มันอยู่ไม่ได้เราไม่มีทางกินปลาหมดแม่น้ำคุณบาสมีความคิดเห็นยังไงกับการสร้างเขื่อนหรือว่าพลังงานที่ได้จากเขื่อนคือพลังงานสะอาดหรือเปล่ามันต้องไม่ใช่สิไอพลังงานสะอาดมันควรจะไม่ใช่แค่มิติของการปลดปล่อยคาร์บอน
แต่มันควรจะครอบคลุมถึงเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพมันครอบคลุมถึงเรื่องของทุนธรรมชาติที่ส่งผลต่อทุนทางเศรษฐกิจถ้าเราคำนวณถึงการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพพวกนี้เข้าไปด้วยเราจะบอกได้เหรอว่านี่คือพลังงานสะอาดพลังงานที่มันมาจากการฆ่าชีวิตอื่นเนี่ยเรียกว่าพลังงานสะอาดเหรอครับประการที่สองคือทางเลือกของพลังงานทดแทนที่หลากหลายเนี่ยมันมาถึงยุคที่ว่าการผลิตด้วยแสงอาทิตย์อ่ะมันถูกกว่าแล้วตอนนี้ถ้าเทียบต้นทุนหมัดต่อหมัดอ่ะการ maintenance เขื่อนเพื่อที่จะให้มันรักษากระแสไฟฟ้าได้เนี่ยมันแพงมันแพงขณะเดียวกันพลังงานจากแสงอาทิตย์มันลดลงไอ้ต้นทุนการผลิตมันลดลงเรื่อยๆใช่ปะทำไมล่ะคำถามคือทำไมไม่เลิกทำสิ่งนั้นแล้วก็หันไปอันอื่นแทนต้องเอาข้อมูลทุกอย่างมาทำให้ทางภาคการเมืองพบว่าเขื่อนไม่ใช่พลังงานสะอาดเนาะแล้วก็ต้องเริ่มพูดกันถึงพลังงานทดแทนในภาคอื่นๆเข้าใจว่าตอนนี้มันไม่มีเทคโนโลยีสมบูรณ์แบบคุณจะทำพลังงานแสงอาทิตย์คุณก็ต้องไปขุดเหมืองทำแบตเตอรี่เก็บไฟอยู่ดีใช่ปะแต่บวกลบคูณหารแล้วลองพิจารณาทุกเรื่องสิอันไหนที่มันเวิร์กกว่ากันนะแล้วลงทุนต่ำกว่าได้ผลประโยชน์สูงกว่าประสิทธิภาพสูงกว่าไม่ริดรอนสิทธิ์ทั้งสิทธิ์ของธรรมชาติและสิทธิ์ของมนุษย์ที่อาศัยพึ่งพาธรรมชาตินั้นใช่ไหมผมว่าเราต้องพูดกันเรื่องนี้แล้วผมคิดว่ามันต้องหยุดเลยคือผมรู้สึกว่าต้องเลิกการทำเขื่อนเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้ามันไม่มีใครวินในเกมนี้นอกจากบริษัทที่ลงทุนเรื่องนี้ใช่ไหมเพราะว่าเราสูญเสียนิเวศบริการด้านอื่นไปอีกมากมายผมไม่ได้พูดเรื่องเพ้อฝันนะแค่ขอย้ำคือที่อเมริกาต้นตำรับของการสร้างเขื่อนในการบริหารจัดการน้ำเนี่ยเขาลือกันแล้วนะตอนนี้เขาลือเขื่อนใหญ่อันดับ2เท่าที่เขาสร้างมาเพราะเขาเห็นแล้วว่ามันมีวิธีอื่นมันมีวิธีอื่นในการบริหารจัดการน้ำและบวกลบคูณหารแล้วผลทางเศรษฐกิจทางสังคมทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยการปล่อยให้แม่น้ำไหลอิสระมันเวิร์กกว่าเราทำไงได้บ้างอะคุณบาสหรือว่ามีใครกำลังทำอะไรอยู่ไหมว่าเพื่อคืนสิทธิ์ให้กับแม่น้ำหรือแม้แต่คนที่ใช้ทรัพยากรนี้ร่วมกันอะไรแบบนี้คือบางคนก็บอกว่ามันเหมือนเป็นเรื่องปัญหาที่เราแก้เองไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ต้นน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีสิทธิ์ไปควบคุมไปคัดค้านหรือไปอะไรแบบเนี้ยเขามีแนวทางที่กำลังทำกันอยู่ไหมผมเห็นด้วยในวาทกรรมที่บอกว่ามันเป็นปัญหาที่ใหญ่มากพอพูดเรื่องนี้ทุกคนจะบอกว่าด่าจีนสิอะไรอย่างเงี้ยใช่นั่นก็ใช่ยอมรับแต่ผมไม่ได้คิดว่าทุกคนจะมีส่วนร่วมกับการแก้ปัญหาไม่ได้ผมรู้ว่ามันมีคนที่สู้เรื่องนี้อยู่เราเลือกการสู้ในวิธีของตัวเองได้อย่างของผมเนี่ยตอนที่ผมเล่าทั้งหมดที่ผมเล่าไปเนี่ยผมอยากให้คนเริ่มรู้สึกอยากออกไปเดินที่แม่น้ำโขงแล้วอะอยากไปเห็นสิ่งที่ผมพูดเพราะผมรู้แล้วว่ามาถึงวันนี้ข้อมูลไม่สำคัญเท่าความรู้สึกถ้ามันมีคนมาเดินมันก็น่าจะได้รู้อะไรแบบนี้เหมือนกันถูกไหมแล้วมันจะมีประสบการณ์ร่วมมันจะมีความรู้สึกร่วมกับคนชุมชนนั้นๆมันจะมีความรู้สึกร่วมกับแม่น้ำที่มันเปลี่ยนแปลงไปคือมันไม่มีทางที่จะเห็นความงามอย่างเดียวภายใต้ระบบนิเวศที่เสียหายหรือถึงขั้นล่มสลายคุณต้องได้ยินคนพูดถึงว่าแม่น้ำโขงมันป่วยด้วยอะไรสักอย่างแน่ๆเพราะฉะนั้นในมุมผมเนี่ยเวทีที่ผมสู้คือผมทำเรื่องนี้ทำยังไงให้คนออกมาเดินทำยังไงให้คนไปมีประสบการณ์ร่วมกับโขงทำยังไงดีให้คนรู้สึกสงสัยทำให้คนรู้สึกว่าเขาเจอคำตอบของเขาเองว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับตัวเขาแบบไหนก๊อกก๊อกก๊อก
ระหว่างกำลังฟังกันอย่างสนุกสนานเข้มข้นเลยนะครับพี่ก้องขอขั้นจังหวะนำเสนอโปรเจกต์ดีๆสักครู่หนึ่งนะครับผมอยากจะให้เห็นนะครับว่าชุดเฟอร์นิเจอร์ที่ผมและแขกรับเชิญนั่งอยู่ตอนนี้นะครับอันนี้คือเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากวัสดุอัพไซเคิลนะครับก็คือเราจะเห็นสีสันของผ้าส่วนเกินจากอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์นะครับที่ถูกนำมาดีไซน์นำมาชุบชีวิตใหม่นะครับตามคอนเซ็ปต์Circular Economy หรือว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับและก็ยังเป็น Zero Waste ด้วยนะครับป้องกันการเกิด Waste จากการผลิตเฟอร์นิเจอร์ที่สำคัญยังเป็นการลดคาร์บอนฟุตพริ้นท์ในการผลิตเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหม่ๆด้วยนะครับผมซึ่งก็จะเหมาะกับองค์กรเหมาะกับโรงแรมร้านอาหารคาเฟ่คอนโดอสังหาริมทรัพย์หรือแม้แต่บ้านเรือนนะครับที่เราอยากจะสนับสนุน Circular Economy แล้วก็อยากจะเล่าเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมนะครับผมซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับเป็นการร่วมมือกันระหว่างก้องกินกรีนคอลแลบกับแบรนด์เฟอร์นิเจอร์เมืองไทยที่ชื่อว่าโมเบลล่านะครับเราสามารถที่จะคอสตอมชนิดของเฟอร์นิเจอร์ได้จะเป็นอาร์มแชร์เป็นโซฟาเป็นอะไรต่างๆก็ได้รวมไปถึงลวดลายหรือว่าสีต่างๆนะครับก็สามารถที่จะมาคุยกันได้นะครับเราสามารถที่จะคอสตอมได้แต่ว่ายังอยู่บนพื้นฐานของการเป็นอัพไซเคิลอยู่นะครับถ้าใครกำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์ที่เล่าเรื่องราวของความยั่งยืนได้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นทางอินบ็อกซ์ของเพจก้องกินกรีนนะครับหรือว่าทางอีเมลก้องกินกรีน@gmail.com หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับเอาล่ะไปฟังกันต่อเลยโอเคครับมาเข้าสู่พาร์ทการเดินทางกันบ้างดีกว่าเผื่อจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรือว่าโมเมนต์ที่สนุกสนานน่าประทับใจอะไรแบบนี้ครับมีเหตุการณ์น่าประทับใจหรือซีนสนุกๆในการเดินทางครั้งนี้ไหมครับแม่น้ำโขงแต่ละช่วงเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะครับคือในช่วงจากเชียงคานมาจนถึงสังคมเนี่ยนะครับมันเป็นช่วงที่ภูเขาเนี่ยทอดตัวเหนือใต้อย่างนี้แล้วก็มันไหลผ่านภูเขามาเพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยแม่น้ำมันต้องออกแรงมากในการที่จะเซาะภูเขาเนาะแล้วก็มันเลยเกิดแก่งอยู่ในแม่น้ำโขงก็คือเวลามองไปเนี่ยแม่น้ำโขงมันจะไม่ได้กว้างมันจะแคบแล้วก็มีหินเยอะแยะมากมายอันนั้นไม่ใช่แม่น้ำแห้งนั่นคือธรรมชาติของเขาอยู่แล้วทีนี้พอเลยช่วงแผ่นดินที่3มาแล้วยกตัวแล้วที่อำเภอสังคมไหลลงมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่รับรื่นสงบมันก็จะเป็นแม่น้ำก็จะมีขนาดใหญ่มากกว้างมากกว้างได้จนถึง2กิโลนะครับแล้วก็เป็นหาดทรายขึ้นตามทั่วไปไม่มีแก่งแล้วกลับมามีแก่งอีกทีนึงที่แถวมุกดาหารมันช่วงที่แม่น้ำโขงเนี่ยออกแรงเฮือกสุดท้ายตัดภูเขาหินทรายตัดภูเขาหินทรายทั้งลูกเลยนะจนเกิดเป็นโตรกผาสูงที่สุดคือ200กว่าเมตรแล้วก็ไหลออกลงกัมพูชาใช่ไหมแต่จะเป็นแก่งหินแบนๆจะไม่เหมือนกันอีกนะมันคือการค้นพบอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆหรือว่าการได้ไปเจอพืชที่เป็นพืชคู่กับแม่น้ำอย่างเช่นหญ้าหวีดเนาะดอกมันจะเป็นลักษณะเกลียวใครเคยผมเรียนจบสัตวแพทย์มาใช่ไหมฮะคือหมูเนี่ยมันจะมีจูทรงพิเศษสัตว์ผู้ชายสัตว์เพศชายในแต่ละชนิดในธรรมชาติเนี่ยมันมีจู่ทรงของมันนะมันไม่ได้มีทรงเดียวนะผมเดาว่ามันเป็นเกลียวป่ะใช่ในหมูมันเป็นเกลียวแล้วดอกเนี้ยมันก็เป็นเกลียวขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็สวยมากเลยมันก็ขึ้นกันอยู่เป็นกลุ่มๆผมเดินไปแล้ว2กิโลนะแล้วพอดีพี่เขาส่งข่าวมาบอกว่าเฮ้ยตรงนี้มีดอกนี้บานผมเดินกลับมาใหม่มาดูตอนมันเพื่อมาดูดอกเนี้ยดอกหญ้าหวีดไอ้ดอกจูหมูบานหรือครั้งแรกที่ผมเห็นพับพึงแม่น้ำโขงซึ่งก็มีแหล่งกระจายพันธุ์ยาวนะครับตั้งแต่จีนลงไปข้างล่างแต่ว่ามันเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากๆเลยเพราะว่าระดับน้ำมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วว่ามันหายไปอย่างเห็นได้ชัดแล้วผมก็เห็นมันต้นแรกอะไรอย่างเงี้ยคือโคตรประทับใจเลยแต่มันมีบางวันที่แดดล่มลมตกอากาศดีมากแสงกำลังขอให้นึกถึงแบบช่วงเวลาสีทองแล้วผมกำลังเดินอยู่ตรงนั้นน่ะไม่มีใครเลยรอบตัวมันแบบบรรยายไม่ถูกมันเป็นความรู้สึกที่บรรยายไม่ถูกเนาะหรือว่า
การได้พบเจอผู้คนเดินอยู่แล้วก็มีคนแบบให้น้ำให้ขนมอะไรเขาแบ่งปันน่ะใช่แต่คือคำว่าแบ่งปันเนี่ยมันไม่ใช่เขาวนรถกลับมานะคือสมมติเขาผ่านผมไปแล้วอะคือเขาอยากเป็นกำลังใจอะครับเจอแบบนี้บ่อยแล้วรู้สึกว่าเมืองไทยนี่ดีเนาะการเจอคนการได้พูดคุยกับเขาแล้วเขาสนใจในสิ่งที่เราทำอยู่อะไรเงี้ยหรือว่าสนใจในเชิงแบบเราพูดคุยแลกเปลี่ยนกันจนกระทั่งเขาตามเชียร์เรามีคนมาบอกว่ารออ่านทุกคืนเลยมันเหมือนแบบเราได้เดินทางไปด้วยมีพี่คนนึงบอกว่าเดินไปเรื่อยๆผมเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยนี่ผมกำลังทำความฝันของใครหลายๆคนอยู่โอ้จริงเพราะทุกคนอยากทำอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ได้ทำแค่นั้นเองแล้วก็ประทับใจพี่น้องที่สู้อยู่ริมโขงมากๆคือไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับแต่ว่าเขาคอยดูแลผมอยู่ตลอดเวลาเขาคอยอำนวยความสะดวกหรือแม้กระทั่งบางคนก็สละเวลาตัวเองเพื่อที่จะมาบอกผมว่าที่บ้านเขามีอะไรบ้างสิ่งที่รู้สึกประทับใจในตัวเองนะก็คือเฮ้ยมันเดินได้สำเร็จว่ะมันเดินได้แล้วจริงๆมันมีเส้นทางขึ้นมาแล้วจริงๆนะแค่มันยังไม่มีป้ายแต่ผมก็บันทึกไว้ในแอปถ้าใครจะเดินตามมันก็ทำได้ถ้ามันเกิดขึ้นต่อจากนี้มีการคนเดินจริงๆแม่โขงวอล์กเนี่ยก็อยากให้มันเป็นการร่วมงานกับชุมชนจะทำยังไงล่ะให้การที่คนเข้าไปแล้วมันแลกเปลี่ยนทรัพยากรไม่ใช่แค่เปิดตูดเอาเงินไปจ่ายเขาแล้วเปิดตูดทิ้งขยะทิ้งทุกอย่างไว้ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยให้เขาไปจัดการทำไงให้เกิดการแลกเปลี่ยนทรัพยากรที่มากกว่าเงินผมแล้วพอผมขายเรื่องนี้ไปให้กับคนที่ระหว่างทางไม่ว่าจะทางเขมราชทางพื้นที่ที่เรารู้สึกประทับใจเนาะมันจะมีพื้นที่ที่เรารู้สึกประทับใจเป็นพิเศษนะมันไม่ใช่ทั้งหมดมันจะมีบางแห่งอะไรเงี้ยทุกคนก็รู้สึกไปกับเรารอคอยเลยอ่ะ ผมเชื่อว่าคนฟังอยู่ตรงนี้เนี่ยอย่างที่คุณบาสถามหลังไมค์ว่าเฮ้ยฟังแล้วอยากไปเดินแม่น้ำโขงหรือยังผมเชื่อว่าหลายคนอยากเดินจริงๆผมอยากเดินตั้งแต่หน้าปกหนังสือที่ตั้งแต่คุยกันแล้วว่าเฮ้ยว่ะหัวเรื่องมันน่าสนใจแต่พอค่อยๆไล่ไปทีละบทต่างๆเรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่เราอยากจะไปเจออยากจะไปได้รู้เพิ่มขึ้นและได้รู้สึกเพิ่มขึ้นด้วยครับซึ่งเดี๋ยวจะมีหนังสือด้วยใช่ไหมเดี๋ยวจะมีหนังสือคิดว่าน่าจะออกช่วงอยากให้ออกภายในปีนี้ถ้าเป็นไปได้เอาพูดบทบาทอื่นบ้างดีกว่าครับผมมีทั้งเรื่องของ Eco Walk ผมทำ Eco Walk ก่อน Eco Walk ไม่มีอะไรมากมายอย่างที่บอกไปแล้วก็คือแค่อยากรู้จักมันเริ่มจากความอยากรู้อยากสำรวจว่ารอบบ้านมีอะไรแค่นี้แล้วก็ทำการบันทึกหลายคนก็บอกว่าได้มาทำแล้วเขามีมุมมองเปลี่ยนไปในการที่ขอยกตัวอย่างเพื่อนสนิทแล้วกันเขาพูดว่าก่อนหน้านี้เวลาเขารู้สึกเหนื่อยเขาต้องการธรรมชาติเนี่ยเขาจะต้องเอาตัวเองหนีออกไปนอกเมืองเข้าไปอยู่ในป่าเข้าไปตามอุทยานแห่งชาติอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับหรือว่าพักผ่อนที่มันเป็นพื้นที่ธรรมชาติแต่หลังจากเดินแล้วเขาบอกว่าเขามีมุมมองต่อธรรมชาติเมืองเปลี่ยนไปเขาดันเห็นพื้นที่ในเมืองว่ามันก็มีพื้นที่ให้เขาได้หลีกเล้นได้พักผ่อนได้เรียนรู้เช่นเดียวกันอันนี้คือ Eco Walk ยังสามารถไปร่วมกิจกรรมได้อยู่ปีนี้เดี๋ยวคงจะกลับมาจัดซ้ำจัดใหม่นะฮะคือเราจัดมา3 ปีแล้วก็พักไปเดินแม่น้ำโขงแม่โขง Walk แล้วก็เดี๋ยวปีนี้ก็กลับมาทำงานแล้วก็เดี๋ยวคงได้ทำEco Walkอีกรอบหนึ่งติดตามได้ทางเพจอาริยาราวก่อนเนาะอาริยาราวครับแล้วบทบาทในที่มูลนิธิโลกสีเขียวมีภารกิจหรือเป็นยังไงบ้างครับปีนี้ภาพฝันของความสำเร็จของการทำงานมูลนิธิเนี่ยคือการที่เราเห็นเมืองอยู่คู่กับธรรมชาติดั้งเดิมของเมืองได้ผมยกตัวอย่างเช่นในกรุงเทพเนี่ย
เคยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำปากแม่น้ำใช่ไหมผมเห็นภาพว่ากรุงเทพก็จะฟื้นฟูพื้นที่ธรรมชาติกลับมาเราอาจจะมีพื้นที่ป่าอนุรักษ์ทางด้านตะวันออกและตะวันตกของเมืองแล้วในระหว่างทางก็เกิดการฟื้นฟูธรรมชาติเชื่อมต่อพื้นที่กันนะครับถ้าเชียงใหม่ก็คือสามารถอยู่คู่กับป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณริมน้ำปิงของเขาได้ใช่ไหมถ้าขอนแก่นก็เป็นป่าอีกแบบนึงอะไรเงี้ยซึ่งมันยังมีตัวแทนความสำเร็จของเมืองไทยอยู่นะก็คือแม่ฮ่องสอนป่าในตัวเมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ยยังอุดมสมบูรณ์อยู่มากๆยังเป็นอย่างที่เคยเป็นทีนี้มันจะไปสู่สิ่งนั้นไม่ได้หรอกถ้าเราไม่ได้มีเครื่องมือในการทำให้คนเข้าใจภาพนั้นหรือเครื่องมือที่ทำให้คนอยากขับเคลื่อนภาพใหญ่ไปด้วยกันหรือการทำงานร่วมกับภาครัฐเพื่อที่จะผลักดันในภาพนั้นเกิดขึ้นทั้งในเชิงนโยบายทั้งในเชิงการเมืองพูดภาพไกลๆหลายปีต่อจากนี้แต่ภายใต้ภารกิจตอนนี้ก็คือผมจะเน้นไปที่เรื่องของการเพิ่มทักษะสีเขียวอะเอางี้ดีกว่าใช่สำหรับผู้ใหญ่ครับผมทักษะสีเขียวสำหรับผู้ใหญ่ใช่แล้วก็การทำเรื่องของการบริหารจัดการความรู้พื้นที่ธรรมชาติยกตัวอย่างเช่นคนที่มีพื้นที่อยู่แล้วไม่ต้องการที่จะไถพื้นที่ธรรมชาติของตัวเองเพื่อที่จะปลูกต้นกล้วยเพื่อที่จะบริหารภาษีที่ดินที่รัฐออกมาเพราะว่ามองว่าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ว่างเปล่าไม่ได้ใช้ประโยชน์เพราะว่าเขาไม่เก็ตเรื่องนิเวศบริการใช่ไหมผมก็คิดว่ามูลนิธิสามารถทำสิ่งนี้ได้เราอยากที่จะมีส่วนร่วมในการช่วยคิดบริหารจัดการความรู้นั้นแล้วก็ทำไงให้ความรู้นั้นมันกลายเป็นทักษะที่มันส่งเสริมอาชีพที่เขาทำได้อะไรอย่างเงี้ยก็เห็นภาพอะไรแบบนี้ก็เรียกว่ามีหลายภารกิจให้ติดตามมีหลายภารกิจนี่เห็นไหมต้องไปทำเส้นทางแม่โขงวอล์กเขียนหนังสือครับผมทำตอนนี้ก็ดูแลมูลนิธิโลกสีเขียวด้วยแล้วก็จริงๆแล้วแม่โขงวอล์กเดี๋ยวพวกเราจะมีคลาสด้วยนะฮะเราจะเริ่มจัดคลาสการเดินการพาออกไปเดินอย่างที่ผมเดินจริงๆเดินกัน100 กว่าโลอะไรเงี้ยใช่อันนี้ยังไม่ได้กำหนดแน่ชัดแต่ว่าก็คงจะติดตามได้ทางเพจแม่โขงวอล์กครับวันนี้สนุกมากนะครับที่แล้วก็ขอบคุณมากที่มาพูดคุยกันขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังก้องกินเกรนทอล์กนะครับถ้าชอบฟังความรู้แนวคิดและการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรต่อโลกจากผู้คนในหลากหลายวงการแบบนี้ก็ฝากกดติดตามได้ที่ช่องก้องกินเกรนในทุกช่องทางทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram และก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ